กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เราจะนำมาฝากในวันนี้ก็คือโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมโคให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่รับผิดชอบจำนวน1รายก็คือนางสุพันธ์นีศรีจันทาณบ้านเลขที่33หมู่7ตำบล2พี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน3รายมีดังนี้นะคะ1ผสมเทียมให้กับโคของนายสมแท้ประชาจักรเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกันบาร์มันเทา2ผสมเทียมให้กับโคของนางทัศนะแก้วเสนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์ชาวโรเร่3ช่วยทำคลอดลูกโคเกิดให้กับโคของนางพัชรีจันจรเกษตรกรผู้เลี้ยงโคลูกโคเพศผู้สีน้ำตาลน้ำหนัก30กิโลกรัมณพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมาภารกิจสุดท้ายนะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่26สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดสกลนครมีดังนี้นะคะ1ผสมเทียมโคของนายภูวดลอุษาพรหมบ้านเลขที่236หมู่7ตำบลพันนาอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร2ผสมเทียมโคของนายภูลศักดิ์วาริวงศ์บ้านเลขที่99หมู่13ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร3ได้ติดตามลูกโคเกิดของนางนภาสีเขียวไทยบ้านเลขที่77หมู่3ตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาตรการป้องกันตนเองให้ห่างไกลโควิด -19 ก็ยังคงสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มี 70% ขึ้นไปการกินก็อย่าลืมกินที่ปรุงสุกของร้อนปรุงใหม่ๆได้ยิ่งดีเลยนะคะแล้วก็ใช้ช้อนกลางถ้าเกิดกินร่วมกันก็อย่าลืมใช้ช้อนกลางนะคะเขาเรียกง่ายๆก็คือช้อนไข่ช้อนมันแล้วจะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะช่วงนี้ขอสอนชั้นหน่อยนะคะถ้าเราไปสถานที่แออัดหรือมีคนพลุกพล่านเราอย่าลืมโหลดด้วยนะคะไทยชนะหรือโมชนะเพราะว่ามันจะได้ติดตามตัวเราได้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเขาจะได้แจ้งเราได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ